นวลลูกเราน่ารักเหมือนนวลเลยนะเราตั้งชื่อลูกว่าน้ำค้างให้คล้องจองกับชื่อแม่นวลว่าไงตามใจพี่เลยฉันชื่ออะไรก็ได้ว่าไงจ๊ะน้องน้ำค้างของพ่อหิวหรือยังป่ะไปกินนมได้แล้วนะลูกน่ารักจริงๆเลยลูกใครวา กินนมเยอะๆนะลูกรักจะได้โตเร็วๆหน้าตาสวยๆเหมือนแม่ไงเอาลูกมากินนมได้แล้วจ้ะพี่เดี๋ยวลูกร้องป่ะไปกินนมนะจะได้โตเร็วๆนะเดี๋ยวพ่อไปเตรียมตัวกรีดยางก่อนเขามีแหวนบนมือมีบ้านให้กลับไปมีคนหนึ่งนี่นวลได้ยินข่าวว่าเธอคลอดลูกแล้วเหรอแต่เธอยังสวยเหมือนเดิมเลยนะใช่ฉันคลอดลูกได้3 เดือนแล้วหวึงไปยังไงมายังไงถึงได้มาหาเราล่ะนวลยิ้มรับสีหน้าเต็มไปด้วยความสงสัยและอยากรู้อยากเห็นหัวใจเต้นตุบๆเพราะการปรากฏตัวของเพื่อนเก่าที่ไม่เจอกันนานตายแล้วนวลไม่รู้เหรอเราไม่ได้ชื่อหวึงแล้วนะเราชื่อแนนซี่นวลต้องเรียกชื่อใหม่แล้วนะอ๋อเหรอโทษทีแกแนนซี่ก็แนนซี่ตราเราเห็นแนนซี่ขับรถเก่งคันใหญ่เลยอ๋อฉันทำงานที่กรุงเทพรู้จักกับคุณดนัยเขาเป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่โตที่กรุงเทพเขาดีกับฉันมากซื้อบ้านซื้อรถให้เนี่ยพรุ่งนี้จะไปซื้อรถไถนาให้พ่อไว้ใช้สักคันพูดไปก็ยิ้มไปมือหนึ่งทำท่าปัดลมอีกมือแตะกระเป๋าแบรนด์เนมราวกับเงินมันล้นจนต้องระบายออกโอ้โหจริงเหรอไม่รู้เมื่อไหร่ฉันจะได้นั่งรถหรูๆกับเขาบ้างนวลถอนหายใจเบาๆสีหน้าเศร้าปนความหวังแววตาเผยและมองไปไกลเหมือนฝันถึงชีวิตอีกแบบหนึ่งไม่ยากเลยแกหน้าตาดีๆอย่างแกนะฉันรับรองเลยว่าแกจะมีเงินมีทองแกจะรวยและรวยมากถ้าแกไปทำงานกับฉันที่กรุงเทพหน้าตาดีๆอย่างแกฉันรับรองได้เลยว่าภายใน3 เดือนแกมีรถขับมีคอนโดอยู่อย่างแน่นอนแกเอากลับไปคิดนะฉันจะอยู่บ้านประมาณอาทิตย์หนึ่งฉันก็จะเข้ากรุงเทพแล้วถ้าแกตกลงก็ไปพร้อมกันกับฉันได้เลยไปอยู่คอนโดฉันไม่ค่อยอยู่หรอกส่วนมากฉันจะไปนอนบ้านแฟนฉันคำพูดไหลพรั่งพรูเหมือนเซลล์ขายฝันเสียงมั่นใจหนักแน่นจนเหมือนทุกอย่างอยู่แค่เอื้อมแล้วผัวฉันล่ะไหนจะลูกฉันอีกนวลถามเสียงแผ่วลงเล็กน้อยหัวใจเริ่มลังเลแกจะอะไรกันนักกันหนากับลูกกับผัวคนเดียวเลิกไปเถอะเชื่อฉันเพื่ออนาคตของแกจะจมปลักอยู่แบบนี้แล้วเมื่อไหร่แกจะมีเงินมีรถมีบ้านล่ะดูฉันสิทั้งเงินทั้งรถทั้งบ้านแกคิดเองแล้วกันเดี๋ยวฉันขอตัวกลับก่อนนะจะพาพ่อกับแม่ไปช้อปปิ้งซะหน่อยจะไปใช้เงินมันเยอะเกินกระเป๋าฉันปริหมดแล้วนี่ หัวเราะในคอทำสีหน้าบิดไปมาแบบคนรวยใหม่เดินเชิดออกไปเหมือนนางแบบตลาดนัดโอเคแนนซี่เดี๋ยวฉันบอกอีกทีนึงนะนวลตะโกนตามหลังไปเสียงยังลังเลแต่ดวงตาเต็มไปด้วยคำถามที่ยังไม่มีคำตอบได้เลยจ้ะเพื่อนรักเสียงตอบกลับมาพร้อมการโบกมือเบาๆก่อนที่ร่างของแนนซี่จะค่อยๆลับหายไปทั้งสองแยกย้ายกันทิ้งไว้เพียงเสียงหัวเราะความฝันความอิจฉาและคำว่าทางเลือกที่เริ่มก่อตัวในใจของนวลอย่างเงียบพี่มุดฉันอยากจะไปทำงานกับอีหวึงมันน่ะอะไรนวลจะไปได้ไงลูกเราเพิ่งจะ3 เดือนเองนะพี่ก็เลี้ยงไปสิกินนมผงไปนวลไม่ให้ดูดนมจากนวลแล้วเดี๋ยวไม่สวยไม่ได้นะนวลเดี๋ยวลูกเราไม่แข็งแรงถ้าไม่ได้ดูดนมจากแม่ก็ช่างมันสินวลจะไปทำงานที่กรุงเทพแล้วพี่กับลูกล่ะพี่ก็ให้แม่ที่เลี้ยงไปสินวลขอถามพี่หน่อยพี่กรีดยางอยู่แบบเนี้ยแล้วเมื่อไหร่จะได้ซื้อรถเก๋งคันสวยๆขับเมื่อไหร่จะได้สร้างบ้านสวยๆเมื่อไหร่จะมีเงินเยอะๆวันๆก็อยู่แบบเดิมๆฉันยอมรับนะว่าพี่เป็นคนดีส่วนเรื่องอื่นมโหฬารฉันชอบแต่พี่ก็นอนเฉยเหมือนท่อนไม้ตอนเนี้ยนวลยังสาวยังสวยนวลยังสามารถหาคนรวยๆได้อีกนวลว่าเราเลิกกันเถอะส่วนลูกก็แล้วแต่พี่นวลอย่าพูดแบบนั้นสิเรื่องอย่างว่านวลก็ทำเหมือนแมวดมข้าวเหมือนกันแหละเอางี้ดีไหมนวลเดี๋ยวพี่จะปรับปรุงนะเรามาเริ่มกันใหม่พอเถอะพี่นวลตัดสินใจแล้วอาทิตย์หน้านวลจะเข้ากรุงเทพพี่อย่ามาห้ามความสุขความจะรวยของนวลเลยนะเพราะวันข้างหน้านวลจะสวยแล้วรวยมากจะไปก็ไปถ้าไปแล้วอย่ากลับมาที่นี่อีก
ดี ฉันก็ไม่อยากมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่แรกแล้ว ที่ฉันทนอยู่ที่นี่กับพี่ ก็เพราะของอร่อยที่พี่มุดให้ฉันทุกคืนทุกคืน แต่เทียบกับความสุขของฉัน ไม่ใช่แค่หมากอร่อยเพียงอย่างเดียว ฉันต้องการเงิน ต้องการความสุขแบบที่พี่ให้ฉันไม่ได้ เอ็งไปเลย ไปเลย ไปตอนนี้เลย ไปก็ได้วะ ไอ้ดำ ไอ้ควายถึก ไอ้ดำเชอะ เขามีแหวนบนมือ ไอ้มูดโว้ย ป้าอิมไปไงมาไงถึงได้มาถึงบ้านผม 2-3 วันที่แล้วข้าได้ยินข่าวของเองอยู่เหมือนกัน แต่ไม่มีเวลาได้แวะมา งานในสวนมันเยอะ แล้วนี่เองอยู่คนเดียวเหรอ ใช่ครับป้า มันก็ต้องเป็นแบบนั้นแหละวะ เองต้องเข้มแข็งและต้องทำใจนะ แล้วลูกของเองล่ะ ผมต้องกรีดยางต้องจัดการหลายเรื่อง เลยเอาลูกไปให้แม่เลี้ยงก่อนครับ เอาไปให้แม่เองเลี้ยงถูกแล้ว เองเป็นผู้ชายเลี้ยงเด็กเพิ่งคลอดไม่เป็นหรอก ให้ผู้ใหญ่เขาเลี้ยงให้ เองกินอยู่ยังไง มีคนทำกับข้าวให้หรือเปล่า ผมอยู่คนเดียวนี่แหละป้าอิมมีอะไรก็กินไป เอาอย่างนี้ดีไหม ให้ไอ้หมอกมันมาอยู่เป็นเพื่อน จะได้ไปกรีดยางพร้อมกันเลย กลับมาจะได้ช่วยกันทำกับข้าวกิน ยังไงพวกเราก็เป็นญาติกัน ก็ต้องดูแลกันไปแบบนี้แหละ ช่วงนี้เอาแบบนี้ไปก่อนนะ อย่างอื่นค่อยว่ากันทีหลัง เอ็งต้องดำเนินชีวิตต่อไปรู้ไหม ต้องดูแลอีกชีวิตที่กำลังจะเจริญเติบโต เอ็งเข้าใจไหมไอ้มุด เอาอย่างนั้นก็ได้ป้าอิ่ม ก็ดีเหมือนกัน ผมจะได้มีเพื่อนแก้เหงาไปบ้าง ช่วงนี้ข้าจะให้ไอ้หมอกมาอยู่บ้านเอ็งสักพัก เอ็งสบายใจเมื่อไรค่อยให้มันกลับบ้านแล้วกันนะ เดี๋ยวให้มันมาเย็นนี่เลย เดี๋ยวข้าจะไปตลาดต่อแล้ว ยังไม่ได้ทำกับข้าวให้พ่อไอ้หมอกมันเลยนี่ สงสัยบนผู้ใหญ่แล้วนู่น ขอบใจมากๆนะป้าอิ่ม หมอกมาหาแม่หน่อยสิ มีเรื่องจะคุยด้วย ว่าไงแม่ มีอะไรครับ แม่ว่าจะให้หมอกไปอยู่เป็นเพื่อนพี่มุดมันน่ะ สงสารมัน เมียก็ทิ้ง ลูกมันก็เอาไปให้แม่มันเลี้ยงชั่วคราว หรือว่าตลอดไปก็ยังไม่รู้ ยังไงพวกเราก็เป็นญาติกันกับมัน เอ็งจะไปไหมล่ะ แม่ว่ายังไงก็ว่าตามนั้นแหละ ผมยังไงก็ได้ แน่น่ะ เวทนาลูกมันจริง แม่มันคลอดทิ้งไว้กี่เดือนก็ทิ้งไปละ เอ็งไปอยู่กับมันก็ให้กำลังใจมันหน่อยละกัน อย่าให้มันหันหน้าพึ่งสิ่งมึนเมา หรือสิ่งไม่ดีนะ ครับแม่ ไม่ต้องเป็นห่วง ผมจะช่วยดูไว้ให้ มีอะไรเดี๋ยวผมมาบอก หมอก ไปเย็นนี้เลยนะลูก แม่ไปหามันตอนเช้า บอกไอ้มุดไว้แล้วว่าเอ็งจะไปตอนเย็น ไปเย็นนี้เลยเหรอครับ เร็วจังแฮะ ยังไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลย ได้ครับได้ครับ ผมจะเก็บของก่อนนะ ๆ ไปเถอะ อย่าไปค่ำมาก งูเงี้ยวเขี้ยงขอช่วงนี้ชุกชุม ระวังกันหน่อย เขามีแหวนบนมือ มีบ้านให้กลับไป มีคนหนึ่งรออยู่ในคำว่าครอบครัว แต่ลึกลงในใจ ใต้เงาที่มืดมัว กลับมีใครอีกคน ยามค่ำคืนของวันนั้น กลิ่นไม้เก่าผสมกลิ่นลมทุ่งลอยเอื้อยเข้ามาใต้ถุนบ้าน แคร่ไม้ตัวเดิมยังคงวางอยู่ที่เดิม แต่ความรู้สึกของคน2 คนบนแคร่นั้นไม่ได้เหมือนเดิมอีกต่อไป หมอกก้าวเท้าเข้ามาภายในบริเวณหน้าบ้านด้วยหัวใจที่ทั้งกลัวทั้งคิดถึง เขาสูดลมหายใจลึกๆก่อนจะเอ่ยเรียก พี่มุด อยู่ไหมทำอะไรอยู่พี่ พอดีแม่บอกให้ผมมาอยู่กับพี่สักพัก หมอกพูดแต่ในใจนึกกลัวเพราะไอพี่มุดเพิ่มจะเจอเรื่องร้ายๆมา เสียงฝีเท้าหนักๆดังมาจากในบ้านก่อนร่างสูงของมุดจะโผล่ออกมา สีหน้าแม้ยังมีร่องรอยความเหนื่อยล้าแต่แววตากลับอ่อนลงทันทีที่เห็นหมอก กูคุยกับแม่เองแล้วขอบใจมากนะที่มาอยู่เป็นเพื่อนขึ้นมาบนบ้านก่อนมาทั้งคู่มานั่งบนแคร่ไม้ลมพัดชายเสื้อปลิวเบาๆความเงียบช่วงแรกเต็มไปด้วยความห่วงใยที่ไม่ต้องเอ่ยออกมาตอนนี้กูไม่ได้อะไรมากแล้วรู้แค่ว่าทุกอย่าง
ต้องดำเนินไปตามเดิม ขาดก็แค่เมียกูที่ตัดออกไป แต่กูก็ยังต้องรับผิดชอบกับเด็กเพิ่งเกิดขึ้นมา มุดทำหน้าเศร้า แต่สายตาที่มองหมอกกลับมีประกายบางอย่างซ่อนอยู่ เหมือนคนที่ยังมีเหตุผลให้ยิ้มได้ ดีแล้วพี่ทำยังไงได้ล่ะ มันเกิดไปแล้ว มันยากที่จะหวนกลับมาให้เหมือนเดิมได้ ผมไม่กล้ามาหาพี่ เพราะผมรู้ว่าพี่เจอเรื่องใหญ่ในชีวิต พี่ต้องจัดการเอง มันเป็นเรื่องของคน2 คน แล้วตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง หมอกถามพลางเขี่ยเสี้ยนไม้เล่น แอบชำเลืองมองหน้าอีกฝ่ายอย่างคนอยากรู้คำตอบ กูก็เสียใจนะ แต่ไม่มากเท่าไหร่ สงสารลูกมากกว่า เพิ่งเกิดมาไม่กี่เดือนกำพร้าแม่แล้ว แต่สำหรับกูแล้วก็แปลกเหมือนกัน กูมีความรู้สึกไม่เสียใจเท่าไหร่ที่เมียจากไป อาจเป็นเพราะมึงมั้ง มุดเลิกคิ้วหนึ่งข้างยิ้มมุมปากอย่างคนรู้ทัน เพราะผม ยังไงเหรอ หมอกทำตาโตใจเต้นแรงโดยไม่รู้ตัว มึงรู้ไหมตั้งแต่นวลเริ่มตั้งท้อง กูก็ไม่เคยมีอะไรกันเลย แม้แต่ช่วยตัวเอง จนมาถึงนวลคลอด และหลังจากนั้นอีก3 เดือนก็ยังไม่เคย แต่พอจะมีอะไรกันกับนวลก็โดนปฏิเสธตลอด กูก็พอรู้แล้วว่ามันไม่เหมือนเดิม ความรู้สึกนั้นมันเลยหายไป แต่กูกลับนึกถึงความรู้สึกที่กูกับมึงอยู่ร่วมกันมากกว่า มึงจำครั้งก่อนได้ไหมที่เราไปนอนพักด้วยกันที่หาดใหญ่ ความสัมผัสของคนทั้ง2 คนมันช่างต่างกันมาก กับผู้หญิงก็อีกแบบ แต่กับมึงก็อีกแบบ เสียงของมุดทุ้มลงเล็กน้อย บรรยากาศรอบตัวเหมือนหยุดนิ่ง แล้วมันแบบไหนล่ะ หมอกเงยหน้าขึ้นช้าๆ แก้มเริ่มร้อนเผา มึงไม่เป็นกูมึงไม่รู้หรอก สิ่งที่ผู้ชายโหยหาที่สุดก็คือความที่สุดของเรื่องอย่างว่า มึงรู้แค่ว่ามึงคือที่สุดของกูแล้ว มึงไม่ต้องถามว่าที่สุดแบบไหน เอาสั้นๆง่ายๆได้ใจความ สุดแบบใจจะขาด มันเหมือนกับถูกดูดเข้าไปโลกอีกใบหนึ่งของมึง ที่ดูดกลืนกินกู มันคับแน่นหายใจไม่ออก กูไม่เคยได้รับจากใคร ทั้งที่กูผ่านผู้หญิงมามากมาย แต่สุดท้ายสัมผัสนั้นสู้สัมผัสมึงไม่ได้ เข้าใจไหมไอ้เด็กบ้า มุดเอื้อมมือไปดิดหน้าผากหมอกเบาๆอย่างหยอกล้อ หมอกยกมือกุมหน้าผากทำหน้าบึ้ง แต่แววตากลับยิ้มหวานกว่าเดิม แสดงว่ายังไหวอยู่ใช่ไหม นึกว่าจะอกหักเมาหัวราน้ำซะแล้ว กูให้ถ่ายว่าหลังจากเรากลับมาจากหาดใหญ่ กี่เดือนแล้ววะ โอ้โหใครจะไปจำได้ละไอ้พี่มุด จะครึ่งปีได้แล้วมั้ง นั่นแหละคือคำตอบว่าคืนนี้มึงต้องช่วยกู และกูรับรองได้เลยว่าคืนนี้มึงจมน้ำแน่ มุดพูดเสียงต่ำยิ้มเล่ห์สนัยจนหมอกต้องเบือนหน้าหนี เฮ้ยไอพี่มุดเบาๆสิเผื่อมีคนเดินมาทางนี้ได้ยิน ที่นี่บ้านกูใครจะเดินมาวะ มึงขี้ระแวงไปแล้ว นะเบาๆก็ได้ อะไรของไอพี่มุด แม่ให้ผมมาอยู่เป็นเพื่อน ไม่ใช่ให้มาจัดผมนะหมอกพูดพลางทำหน้าเหมือนจะหนี แต่ขากลับยังนั่งอยู่ที่เดิม มึงไม่สงสารกูเหรอ และอีกอย่างกูเจอปัญหามาเยอะมาก เครียดก็เครียด เศร้าก็เศร้า กูอยากปลดปล่อย ช่วยกูหน่อยนะ มุดทำตาอ้อนจนหมอกต้องหลบสายตา ตลอดเลยนะไอพี่มุด ผมต้องแพ้ตลอดเลยใช่ไหม มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ ไม่ใช่ผู้หญิงพูดปั๊บเอาปุ๊บ ผมต้องเตรียมตัวหลายอย่าง กูเข้าใจว่ามึงต้องเตรียมตัวหลายอย่าง งั้นรีบไปอาบน้ำเตรียมตัวไป หมอกถอนหายใจยาว แต่รอยยิ้มมุมปากดันทรยศเจ้าตัว เข้าเรื่องตลอดนะไอพี่มุดคึดผมยังไม่ได้กินข้าวเย็นเลย แม่ให้รีบมากลัวพี่จะไปสัมมะเลเทเมาที่อื่นซะก่อน แม่นี่ก็แปลกนะ เหมือนหนีเสือเจอจระเข้ยังไงไม่รู้ ใช่วะลืมไปเลย กูทำกับข้าวไว้เฉพาะกู เดี๋ยวกูทำให้มึงอีกนะ แต่เป็นเมนูไข่นะ เอาเป็นไข่เจียวแล้วกัน มึงกินไข่เยอะๆดีแล้วจะได้บำรุง มีไข่อย่างอื่นให้กินด้วยนะ สายตาหวานเยิ้มของมุดทำเอาหมอกหน้าแดงจนต้องยกมือปิดแก้ม อีกละ เข้าเรื่องตลอด งั้นผมขอกินข้าวก่อน แล้วค่อยไปอาบน้ำดีกว่า เสร็จทีเดียวจะได้นอนเลย มึงแน่ใจเหรอว่าคืนนี้มึงจะได้นอน โห ไม่สงสารผมเลย ไม่พูดละ ไปอาบน้ำก่อนนะ หิวข้าวตะเรียฉัน หิวข้าวหรือหิวอะไรวะ หิวข้าวโว้ย เสียงหัวเราะของมุดดังลั่นบ้าน
เป็นเสียงหัวเราะที่ไม่ได้ยินมานาน หลังจากกินข้าวเสร็จทั้งคู่มานั่งบนที่นอน เสียงจักจั่นเรไรดังคลอไปกับสายลมเย็น หมอกเอนศีรษะพิงไหล่มุดโดยไม่รู้ตัว มุดชะงักเล็กน้อยก่อนจะยกมือขึ้นลูบผมหมอกเบาๆมึงนี่นะขี้อ้อนกว่าที่พูดเยอะเลยหมอกยกมือขึ้นทำตาขวางก็ใครใช้พี่พูดแบบนั้นล่ะมุดหัวเราะในลำคอดึงอีกฝ่ายเข้ามาใกล้กว่าเดิมอีกเล็กน้อยคืนนั้นบรรยากาศไม่ได้มีแต่ความทะเล่นหรือความปรารถนาแต่มีความผูกพันที่ค่อยๆชัดเจนขึ้นทุกวินาทีเรื่องราวของทั้งสองเพิ่งจะเริ่มต้นบทใหม่เท่านั้นและดูเหมือนว่าครั้งนี้ไม่ใช่แค่ความสนุกชั่วคืนแต่เป็นความรู้สึกที่ต่างฝ่ายต่างไม่อยากปล่อยมือค่ำคืนนั้นเงียบกว่าทุกคืนลมพัดผ่านช่องไม้กระทบผ้าม่านบางๆจนเกิดเสียงเสียดสีแผ่วเบาแสงจันทร์ส่องลอดเข้ามาเป็นลำบางๆตกกระทบใบหน้าของทั้งสองคนหันเข้าหากันบนที่นอนเก่าๆกลิ่นสบู่อ่อนๆจากตัวหมอกผสมกับกลิ่นเหงื่อจางๆของมุดทำให้บรรยากาศใกล้ชิดเกินกว่าคำว่าเพื่อนจะอธิบายได้มึงรู้ไหมตั้งแต่เรากลับจากหาดใหญ่กูก็ไม่ได้เจอมึงเลยมันวุ่นๆน่ะไหนจะเตรียมคลอดไหนจะหลังคลอดวุ่นวายไปหมดไม่ใช่ว่ากูลืมมึงนะกูก็แทบไม่มีเวลาไปกรีดยางด้วยซ้ำผมก็เข้าใจผมก็ทำงานเหมือนกันช่วงนั้นต้องรีบกรีดยางเพราะใบยางเริ่มร่วงแล้วตอนนี้ก็ว่างหน่อยไม่ค่อยได้กรีดรอให้ใบยางแก่ก่อนค่อยกรีดได้อีกทีช่วงนี้ผมกับพ่อช่วยกันใส่ปุ๋ยหมอกตอบเรียบๆแต่สายตาที่มองมุดกลับอ่อนโยนกว่าคำพูดหลายเท่ามุดขยับเข้ามาใกล้อีกนิดจนเข่าสัมผัสกันโดยไม่ตั้งใจมึงนี่ก็ขยันเหมือนกันนะทำไมมึงยิ่งโตยิ่งน่ารักวะกูรู้สึกว่ากูหลงรักมึงแล้วเนี่ยขอหอมทีนึงนะหมอกทำหน้าคล้ายจะดุแต่แก้มกลับแดงจัดไอ้พี่มุดผมมาอยู่นี่แลดูจะเปลืองเนื้อเปลืองตัวมากเลยนะเนี่ยไปสู่ขอผมเลยน้ำเสียงหยอกล้อแต่หัวใจเต้นแรงจนแทบได้ยินกูไปจริงนะมุดทำสีหน้าจริงจังสายตานิ่งจนหมอกใจหายวาบจะบ้าเหรอผมล้อเล่นหมอกรีบแก้ตัวแต่ในแววตากลับมีประกายบางอย่างเหมือนความลับที่ไม่กล้าพูดออกมาตรงๆมุดยกมือขึ้นแตะแก้มหมอกเบาๆปลายนิ้วหยากร่านจากการทำงานลูบไหลแผ่วๆอย่างทนุถนอมกูคิดถึงมึงนะมึงรู้ไหมมากด้วยคำว่ามากด้วยแทบละลายหายไปกับลมหายใจอุ่นๆที่เป่ารดใบหน้าอีกฝ่ายมุดค่อยๆโน้มตัวลงช้าๆเว้นจังหวะให้หมอกมีโอกาสถอยแต่หมอกกลับไม่ขยับหนีดวงตาเริ่มปิดลงเล็กน้อยริมฝีปากเผยรับสัมผัสที่กำลังจะมาถึงริมฝีปากแตะกันแผ่วๆราวกับกลัวความรู้สึกจะตกแตกมุดจูบอย่างระมัดระวังเหมือนกำลังยืนยันกับตัวเองว่าสิ่งนี้มีอยู่จริงไม่ใช่เพียงความคิดถึงที่สร้างภาพไปเองลมหายใจของทั้งคู่เริ่มถี่ขึ้นมือของหมอกเผลอกำชายเสื้อของมุดแน่นขณะที่มุดเลื่อนมือไปโอบเอวอีกฝ่ายเข้ามาใกล้ขึ้นอีกนิดความอบอุ่นแล่นว่าผ่านผิวหนังโดยไม่ต้องเอ่ยคำใดเสียงจักจั่นด้านนอกยังคงร้องต่อไปเหมือนเป็นพยานของความลับที่ไม่มีใครรู้หมอกผละออกเล็กน้อยดวงตาเป็นประกายทั้งเขินทั้งตื่นเต้นพี่มุดเดี๋ยวใครมาได้ยินเสียงกระซิบสั่นนิดๆแต่ตัวกลับยังซบอยู่กับอกมุดไม่มีใครรู้หรอกมีแค่กูกับมึงคำพูดนั้นทำให้หัวใจหมอกเต้นแรงกว่าเดิมความสัมพันธ์ของทั้งสองไม่ใช่แค่ความใกล้ชิดทางกายแต่คือความลับที่ต้องเก็บซ่อนไว้ใต้สายตาผู้คนมุดก้มหน้าซบลงที่ไหล่หมอกสูดกลิ่นหอมอ่อนๆอย่างโหยหาบรรยากาศยามค่ำคืนเต็มไปด้วยความดูดดื่มเงียบงันแต่เร่าร้อนในความรู้สึกที่แลกเปลี่ยนผ่านสัมผัสอ่อนโยนคืนนี้ไม่ใช่แค่คืนแห่งความคิดถึงแต่เป็นคืนที่ทั้งสองเริ่มยอมรับความจริงในใจว่าสิ่งที่มีต่อกันมันลึกซึ้งเกินกว่าจะถอยกลับไปเป็นเพียงเพื่อนเสียงของมุดแผ่วลงตอนท้ายคล้ายคนที่เก็บความคิดถึงไว้นานเกินไปมือของทั้งสองปลดเปลื้องเสื้อผ้าของกันและกันเนื้อสัมผัสกันอย่างแผ่วๆจนรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงทางกายอย่างชัดเจนมุดไม่รอช้าเดินหน้าฝ่าพังพงหญ้าหนาอย่างไม่หยุดหย่อนมุดศพพระคุณความอึดอัดขับแน่นจนหายใจไม่ออกเสียงกัดฟันกรอดเสียงทุ่มต่ำหลุดครางหลุดออกมาด้วยความเสียวแล่นขึ้นมาถึงสมองหมอกรับรู้ถึงความเจ็บปวดแล่นไปทั่วร่างแต่สักพักก็แปรเปลี่ยนเป็นความสุขอย่างอธิบายไม่ถูกถึงกับตัวเปล่งกระตุกตอบสนองการสัมผัสอย่างรวดเร็ว
มุดไม่รอช้าเร่งฝีเท้าเดินฝ่าป่ารกทึบอย่างเร่งรีบเสียงหายใจหอบถี่จนหน้าอกกระเพื่อมความอดทนของเขาพังทลายหมอกสะดุ้งสุดตัวมือขยำที่ผมนุ่มหนาของมุดเพื่อระบายความอดกลั้นเสียงครางสูงต่ำของทั้งสองดังระงมอยู่ภายในห้องสี่เหลี่ยมในค่ำคืนนั้นทั้งคืนทั้งสองตักตวงความสุขอย่างเต็มที่หลังจากที่หมอกปรนเปรอให้มุดด้วยความเต็มใจจนมุดแทบจะขาดใจไปหลายรอบใบหน้าแดงกล่ำหอบเหนื่อยด้วยอารมณ์รักอย่างถึงที่สุดแสงอาทิตย์สาดส่องบรรยากาศยามเช้าเย็นอย่าเยือกทั้งสองนอนสงบนิ่งเมื่อเวลาการสู้รบสิ้นสุด ตรงกันไม่เปลี่ยนไปแม้จะเป็นรักที่ผิดทางในสายตาใครแต่มัน สายของวันแสงอาทิตย์สาดส่องลอดช่องหน้าต่างไม้เข้ามาเป็นลำอุ่นๆกระทบผิวกายของทั้งสองที่ยังนอนพันกันอยู่บนที่นอนเก่าๆร่องรอยความวุ่นวายของค่ำคืนก่อนยังชัดเจนราวกับสนามรบที่เพิ่งสงบศึกแม้ร่างกายจะเหนื่อยล้าแทบขยับไม่ไหวแต่สีหน้าของทั้งคู่กลับมีรอยยิ้มบางๆติดอยู่ที่มุมปากเหมือนคนที่เพิ่งค้นพบความลับบางอย่างร่วมกันหมอกตื่นได้แล้วกูหิวข้าวหมอกค่อยๆลืมตาขยับตัวบิดไปมาอย่างงัวเงียก่อนจะชะงักเว้ยเจ็บไอพี่มุดเมื่อคืนไม่ให้ผมพักเลยนะหมอกคิ้วขมวดหน้าบูดแต่แก้มกลับแดงระเรื่ออย่างปิดไม่มิดมุดสะดุ้งเล็กน้อยรีบลุกขึ้นครึ่งตัวมึงเจ็บมากไหมเดี๋ยวกูเอายาหม่องมาทาให้นะทำท่าจะลุกไปหยิบยาหม่องจริงจังสีหน้าเต็มไปด้วยความเป็นห่วงหมอกนิ่งไปเสี้ยววินาทีก่อนจะระเบิดเสียงหัวเราะลั่นบ้าน ไอพี่มุดบ้าเจ้ายาหม่องมาทาให้ผมเหรอ ไม่คุยละพี่มียาแก้อักเสบหรือยาแก้ปวดไหมมุดยืนนิ่งคิดตามคำพูดตัวเองก่อนตาโตแล้วหัวเราะตามเสียงดัง โทษทีนึกว่ามึงปวดบวมเคล็ดขัดยอกกูเลยจะเอายาหม่องมาทาให้ไงลืมคิดไปว่ะโทษทีมึงถามว่าอะไรนะยาแก้อักเสบยาแก้ปวดมีเดี๋ยวกูเอามาให้นะมึงรออยู่ตรงนี้อย่าเพิ่งขยับตัวแรงเดี๋ยวเจ็บไปมากกว่านี้เขารีบเดินไปหยิบยาอย่างกระตือรือร้นกลับมาพร้อมน้ำ1 แก้วหมอกมองตามแล้วสายหน้าเมื่อคืนเก่งนักตอนนี้มาทำเป็นห่วงนะหลังจากกินยาเสร็จทั้งสองนั่งพิงหัวเตียงคุยกันเบาๆลมสายพัดเอื่อยๆเข้ามากลิ่นดินหลังฝนเมื่อคืนยังลอยจางๆเดี๋ยวกูไปอาบน้ำก่อนมึงเดินไหวไหมเดินไหวสิแต่อาจจะเจ็บๆหน่อยพี่มุดไปอาบน้ำก่อนไปหมอกโบกมือไล่ทำท่าเก่งแต่พอขยับจริงๆก็ต้องเม้มปากแน่นไม่นานหลังอาบน้ำเสร็จทั้งสองมานั่งบนแคร่ไม้หน้าบ้านแดดสายส่องลงมาพอดีเสียงไก่ขันแทรกกับเสียงคนในหมู่บ้านเริ่มออกไปทำงานวันนี้เราไปกินก๋วยเตี๋ยวกันไหมผมอยากกินอะไรร้อนๆน่ะหมอกมองตาใสๆเหมือนเด็กอ้อนของกินดีกูก็อยากกินอยู่เหมือนกันอยากกินจี่พริกสดจิ้มกับกะปิกินกับผักโหระพาอร่อยสุดๆไอ้หมอกกูมีเรื่องจะบอกมึงมุดสีหน้าจริงจังขึ้นมาทันทีแต่แววตายังแอบวิบวับแฝงไปด้วยความทะเลนมีอะไรเหรอพี่มุดหมอกชะงักใจหายวาบมุดโน้มตัวมากระซิบใกล้หูเมื่อเช้าตอนกูอาบน้ำพอน้ำโดนแล้วมึงเอ้ยแสบมากกูนึกว่ามึงเป็นอยู่คนเดียวที่ไหนได้กูก็ถลอกเหมือนกันโดนน้ำโคตรแสบเลยน้ำตาเล็ดเลยกูมุดทำหน้าทำตาเจ็บเกินจริงหมอกนิ่งไปเสี้ยววินาทีก่อนระเบิดเสียงหัวเราะ สมหน้านะเอายาหม่องไหมเดี๋ยวผมทาให้จะทาให้เยอะๆเลย จะเข็ดไหมไอพี่มุดรีบยกมือห้ามทันทีไม่ไหวช่วงนี้พักก่อนพักรักษาตัวก่อนสีหน้าทะเลนแต่แอบเข็นทั้งสองหัวเราะพร้อมกันความเจ็บปวดเล็กๆกลายเป็นเรื่องให้หยอกล้อแทนที่จะทำให้ห่างกลับยิ่งทำให้ใกล้ไม่นานพวกเขาก็เดินไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านท้ายหมู่บ้านร้านเดิมโต๊ะเดิมกลิ่นน้ำซุปหอมลอยมาแต่ไกลบรรยากาศเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาแต่สายตาที่ทั้งสองมองกันไม่เหมือนเดิมอีกแล้วทุกการสบตาเหมือนมีความลับซ่อนอยู่แต่ก็ซ่อนอยู่จริงๆนั่นแหละทุกคำพูดธรรมดากลับมีความหมายแอบแฝงและในความธรรมดาของเช้าวันนั้นหัวใจของทั้งสองกลับเต้นแรงกว่าคืนที่ผ่านมาเสียอีกเพราะครั้งนี้มันไม่ใช่แค่ความสนุกชั่วข้ามคืนแต่มันคือบางอย่างที่ทั้งคู่เริ่มรู้แล้วว่ากำลังผูกพันกันลึกเกินกว่าจะถอยหลังได้ยากอีกต่อไป เขามีแหวนบนมือมีบ้านให้กลับไปมีคนหนึ่งรออยู่ในคำว่าครอบครัว
แต่ลึกลงในใจใต้เงาที่มืดมัว กลับมีใครอีกคนแอบยืนอยู่ตรงนั้น อีกคนหนึ่งยืนไกล ไม่อาจเอื้อมถึง ได้เพียงแค่คิดถึง ในวันที่เงียบงัน หลายเดือนผ่านไป สวนยางผืนเดิม ต้นยางเรียงตัวเป็นแถวเงียบสงบ ไฟฉายคาดหัว2 ดวงส่องวูบไหวไปตามลำต้น เสียงมีดกรีดยางครูดไปตามเปลือกไม้ เป็นจังหวะคุ้นหู ในสายตาคนอื่น มุดกับหมอกก็แค่ญาติสนิท ช่วยกันทำงาน แบ่งเบาภาระกันตามประสาคนบ้านเดียวกัน แต่ในความมืดใต้เงาต้นยาง มีบางอย่างที่มากกว่านั้นเสมอ หลังจากครอบครัวแตกแยก ชีวิตมุดดูเหมือนจะกลับมาเข้าที่เข้าทาง ความเศร้าค่อยๆจางลง ไม่ใช่เพราะลืมได้ง่ายๆแต่เพราะมีใครบางคนคอยยืนอยู่ข้างๆทุกคืน คืนนั้น หลังจากกรีดยางเสร็จ ทั้งสองมานั่งพักที่โคนต้นไม้เดิม เหงื่อซึมตามไรผม ลมหายใจยังถี่จากการทำงาน มุดวางมีดกรีดยางลง แล้วหันมามองหมอกจริงจัง หมอก ทุกวันนี้ที่กูไม่เสียใจเรื่องเมียที่จากกูไป ก็เพราะมึงมาเติมเต็มสิ่งที่กูขาด กูขอบใจมากนะที่มึงไม่ทิ้งกูไปไหน น้ำเสียงหนักแน่นต่างจากเวลาหยอกล้อ หมอกนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะยิ้มบาง ไม่เป็นไร ผมคิดว่าจะไปทำงานที่กรุงเทพอยู่นะ ๆ พูดเรียบๆเหมือนไม่มีอะไร แต่แอบเหลือบตามองปฏิกิริยา มุดชะงักทันที สีหน้าถอดสี จริงเหรอ มึงจะไปทำงานกรุงเทพจริงเหรอ มึงไม่ได้ล้อกูเล่นใช่ไหม เสียงจริงจังจนหมอกแทบหลุดขำ จริงสิครับ ผมจะไปเร็วๆนี้แหละ หมอกหันหน้าไปอีกทาง อมยิ้มมุมปาก มุดลุกพรวดขึ้นทันที ไม่ให้ไป ไม่ให้ไป ไม่เอาแบบนี้สิ อย่าไปได้ไหม กรีดยางเงินมึงไม่ได้เยอะหรอ มึงอยากได้อะไรมึงบอกกูจะซื้อให้ หรือมึงจะเอาเงินเดือนจากกูไหม กูมีเงินเดือนให้ มึงอยากได้เท่าไหร่ต่อเดือน มึงบอกกู คิ้วขมวด เสียงเริ่มสั่น แววตาคลอด้วยความกลัวเสียซ้ำสอง หมอกมองภาพนั้นแล้วใจอ่อน ก่อนจะค่อยๆขยับเข้าไปใกล้ กระซิบข้างหูเบาๆ ผมล้อเล่น มุดนิ่งไปวินาทีหนึ่ง ก่อนจะยิ้มออกมาทั้งน้ำตา เขาดึงหมอกเข้ามากอดแน่น ราวกับว่าอีกฝ่ายจะหายไปจริงๆ มึงอย่าล้อเล่นแบบนี้กับกูอีกนะ เสียงอ้อนปนสั่น พี่มุด กอดแน่นเกินไปแล้ว ผมหายใจไม่ออก ไม่ไปไหนแล้ว ไม่ไปไหนแล้ว หมอกมือลูบหลังเบาๆอย่างปลอบเด็ก กูไม่ใช่เด็กนะเว้ย มุดขมวดคิ้ว แต่ยิ้มออกมารู้ตัวว่าถูกหลอก แล้วสายตาเปลี่ยนเป็นเจ้าเล่ห์ มึงมานี่เลย เขาดึงหมอกเข้ามาอีกครั้ง คราวนี้จูบลงไปแรงกว่าเดิม เป็นการลงโทษแบบมีรอยยิ้ม หมอกพละออกหัวเราะเบาๆ ไอพี่มุด ยอมแล้ว ผมยอมแล้ว ผมจะไปไหนได้ล่ะ กินผมทั้งตัวขนาดนี้ ไม่เหลือพื้นที่ให้เป็นความลับไว้เลย ผมไม่สามารถเป็นของใครได้แล้ว นอกจากไอถึกคนนี้ สายตาแฝงความหมายชัดเจน มึงก็ใช่ย่อย ตรวจสอบกูทุกตารางนิ้วเหมือนกันแหละ ลิ้นมึงน่ะ ทุกซอกทุกมุมเลยนะ หมอกยกคิ้วข้างหนึ่งอย่างคนได้เปรียบ เรามาเปลี่ยนบรรยากาศกันดีไหม สายตามุดเถื่อนดิบแบบตั้งใจแกล้ง จะบ้าเหรอไอพี่มุด ในบ้านไม่พอใช่ไหม มีหวังเดินกลับบ้านไม่ไหวแน่ ยางน่ะกรีดเสร็จหรือยัง ผมกรีดเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวจะกลับบ้านละ จะรีบกลับไปนอน นี่ก็จะตี 5แล้ว หมอกทำหน้ากลัวคำตอบ แต่แก้มแดงชัด มึงเดินกลับไม่ไหว กูก็จะอุ้มเองไม่ต้องห่วง รอยยิ้มหวานปนจริงจัง กูกรีดยังไม่เสร็จหรอก เหลืออีกแถวหนึ่ง มึงนี่เสร็จเร็วนะ อย่างอื่นก็เสร็จเร็วเหมือนกัน ช้าๆหน่อยก็ดี รอกูด้วย เราจะได้เสร็จพร้อมกัน หมอคลีตามองทันที พูดสองแง่สองง่าแบบนี้ ผมไม่ใช่เด็กแล้วนะที่จะไม่เข้าใจ เหนื่อยแล้วสิ ปกติเร็วกว่าผมนะกรีดยางอะเร็วๆเลย เดี๋ยวพี่ไปฝั่งนู้น เดี๋ยวผมจะช่วยเริ่มกรีดฝั่งนี้ ค่าจ้างมาเลย ยื่นมือทำหน้าจริงจัง ได้ครับได้ กลับไปเนี่ยมึงไม่ได้นอนหรอก เอ้าทำไมล่ะ มึงจะเอาค่าจ้างไม่ใช่หรอ เดี๋ยวกูจัดให้ เอากี่ร้อย
กูคิด100% หมอกทำหน้างง อะไรของพี่100% 100% ทีไง มึงเอา200ก็2 ที หมอกยิ้มมุมปากแบบคนมั่นใจ งั้นขอ400 หมอกทำหน้าตกใจเกินจริง โห กรีดช่วยแค่แถวเดียว จะเอา400 บาทเลยเหรอ เอา200 บาทก็พอแล้ว เอาไป พูดแล้วกูอยากกลับบ้านแล้วนี่ ทั้งสองสบตากัน ไฟฉายคาดหัวซองตัดผ่านความมืด เสียงมีดกรีดยางดังเป็นจังหวะ ต่างคนต่างเดินแยกไปคนละแถว แต่รอยยิ้มที่ซ่อนอยู่ใต้แสงไฟนั้น บอกชัดเจนว่า คืนนี้ สวนยางอาจจะเงียบ แต่บ้านหลังนั้นคงไม่เงียบเหมือนเดิมแน่นอน เขามีแหวนบนมือ 1 เดือนผ่านไป สวนยางยังคงเหมือนเดิม แคร่ไม้ตัวเดิม บ้านไม้หลังเดิม แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปแบบเงียบๆคือสายตาของคน2 คนที่หวานขึ้นทุกวัน จนบางทีก็แทบปิดไม่มิด ตอนเช้า แดดอ่อนส่องเข้ามาในครัว มุดกำลังตักข้าวใส่จาน กลิ่นกับข้าวลอยคลุ้ง อ้าว ไปนั่งกินข้าวดีๆสิ มายืนอะไรอยู่ตรงนี้ เขาหันไปเห็นหมอกยืนพิงเก้าอี้ด้านหลัง มองไม่วางตา กินข้าวไปเถอะ ผมไม่หิว หมอกยิ้มมุมปาก สายตาแพรวๆเหมือนมีแผน จะเอาค่าจ้างอีกเหรอ เมื่อเช้าให้ไปแล้ว300 บาท ยังไม่พออีกเหรอ มุดกรีตาทรงสายตาหวานแบบรู้ทัน ขาดอีก100 พูดจบก็โน้มตัวลงไปหอมแก้มมุด1 ทียังลืมตัว มุดชะงักไปครึ่งวินาที ก่อนจะไอเบาๆทำเป็นเก๊ก รู้แล้ว คืนนี้ก่อนออกไปกรีดยางค่อยเอา ช่วงนี้คิดค่าแรงแพงไปนะ ลดให้หน่อยสิ มุดยกคิ้วมองแบบมีเล่ห์ไนไม่ไหวแล้วล่ะสิพี่มุด ต้องเข้าใจวัยรุ่นนะ เสียงหัวเราะของคน2 คนดังประสานกันในครัวเล็กๆ แต่แล้วหมอกก็เปลี่ยนน้ำเสียงเป็นจริงจังขึ้นเล็กน้อย ผมล้อเล่น ผมรู้ว่าพี่เหนื่อย พักบ้างก็ดีนะครับ ผมอยู่กับพี่นี่แหละ ไม่ไปไหนแล้ว ใครจะว่ายังไงผมไม่สนใจคำพูดธรรมดา แต่แฝงคำมั่นสัญญาที่หนักแน่น หมุดนิ่งไปชั่วครู่ ก่อนยิ้มมุมปากแบบพ่อใจ กูรู้ว่ามึงทิ้งกูไปไหนไม่ได้หรอก ตอนนี้มึงเป็นของกูแล้ว มึงก็ห้ามมองใครเหมือนกัน ครับ ได้ยินแล้วครับ หมอกทำหน้าผู้แพ้ แต่ดวงตาเต็มไปด้วยความสุข ในใจเขาคิดเงียบๆ นี่แหละครับ ความรักของผม ถึงผมจะเรียนจบจากกรุงเทพ แต่ผมเลือกกลับมาอยู่บ้าน เลือกสวนยาง เลือกแคร่ไม้ และเลือกผู้ชายถึกๆคนนี้ ความรักไม่จำเป็นต้องต่างเพศ ไม่จำเป็นต้องหวือหวา ไม่จำเป็นต้องอยู่เมืองใหญ่ มันอาจจะเป็นแค่ความรักข้ามรั้วบ้านที่มีเสียงไก่ขันตอนเช้า และเสียงมีดกรีดยางตอนตี 4 มีลูกติด1 คนที่ไม่ได้เป็นอุปสรรค มีคำคอรหาจากคนนอกที่ยังต้องหลบเลี่ยง ปัญหาอยู่ข้างนอก แต่ข้างในเราเข้าใจกัน แค่นั้นก็พอแล้ว หมอกเผลอยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัว มึงคิดอะไรอยู่วะ เห็นเงียบไปนาน เปล่า ผมแค่กำลังคิดว่า ผมคงรักพี่เข้าให้แล้ว พูดง่ายๆ แต่จริงจังที่สุดตั้งแต่เคยพูดมา มุดหัวเราะในลำคอ ลองมึงไม่รักกูสิ คืนนี้กูจะจ่ายค่าจ้างมึงสัก500เลยดีไหม ไม่เอา พรุ่งนี้ผมต้องกลับบ้านไปหาแม่ พาแม่ไปทำธุระ เออ รีบไปรีบกลับ ครับ รู้แล้ว ทั้งสองมองหน้ากันแล้วยิ้ม เรื่องราวของพวกเขาอาจไม่หวือหวา ไม่มีฉากขอแต่งงานใหญ่โต ไม่มีดอกไม้ช่อโต แต่มีมือ2 ข้างที่จับกันแน่น มีคำหยอกล้อเรื่องค่าจ้างทุกคืน มีรอยยิ้มที่ส่งให้กันก่อนออกไปกรีดยางตอนตี 3 แม้วันนี้กฎหมายจะเปิดกว้างขึ้น แต่บางพื้นที่ บางสถานการณ์ ความรักก็ยังต้องเก็บเป็นความลับ และบางที ความลับที่มีเพียงเรา2 คนรู้ มันกลับหวานกว่าการประกาศให้ทั้งโลกได้ยินซะอีก เสียงหัวเราะของมุดดังขึ้นอีกครั้ง หมอกสายหน้าแต่ยิ้มกว้าง นี่แหละตอนจบของเรื่องราว ไม่ใช่ตอนจบที่จบจริงๆ แต่เป็นตอนจบที่หมายความว่า พรุ่งนี้เช้าพวกเขาจะยังตื่นมาแกล้งกันเรื่องค่าจ้างอีกเหมือนเดิม และรักกันมากขึ้นกว่าวันก่อนเล็กน้อยเสมอ สบตา
เพียงแวบเดียว ใจก็ไว้ทุกวัน